สวัสดีครับกะหลาโซ c i ตี้ครับสำหรับใน EP นี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังของรถยนต์ Honda Accord ใน EP นี้ก็จะสำหรับผู้ใช้รถที่อยากจะทำการเซอร์วิสด้วยตัวเองนะครับสำหรับในขั้นตอนการเปลี่ยนผ้าเบรกรถยนต์ก็อย่าลืมในเรื่องของการดูดน้ำมันเบรกออกจากกระปุกน้ำมันก่อนผ้าเบรกหลังอาจจะไม่มีผลมากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าต้องดูดน้ำมันออกก่อนทุกครั้งนะครับเพราะเมื่อเราทำการดันลูกสูบเบรกเข้าสุดจะทำให้น้ำมันล้นออกมาที่บริเวณคอกระปุกทำให้ตัวถังรถยนต์เสียหายนะครับอีกจุดหนึ่งฝาน้ำมันเบรกควรทำการเปิดออกเพื่อให้ระบายแรงดันได้จะทำให้การดันลูกสูบเข้าทำได้ง่ายขึ้นใน Honda Accord ปี 2008 ผ้าเบรกหลังจะต้องทำการคลายน็อตเบอร์ 12 ออกทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับในส่วนเบอร์ 12 น็อตยึดท่ออ่อนน้ำมันเบรกในจุดนี้จะทำการถอดหรือไม่ถอดก็ได้อยู่ที่ความถนัดของผู้ปฏิบัติงานนะครับใน EP นี้เพื่อนๆสมาชิกค่อยๆดูคลิปประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละจุดสำหรับในรถคันนี้จานเบรกไม่ได้สึกกินลึกหรือเสียหายแต่อย่างใดนะครับก็จะทำการเปลี่ยนเฉพาะผ้าเบรกหลังเท่านั้นคันนี้ใช้งานมาตอนนี้ความหนาของผ้าเบรกก็ถึงเหล็กเตือนแล้วนะครับผ้าเบรกที่ผมทำการสั่งซื้อมาก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับนี่นะครับของใหม่ความหนาของผ้าเบรกใหม่ก็น่าจะประมาณ10 มิลนะครับโดยประมาณในทุกๆครั้งที่มีการเช็คระบบเบรกหรือทำการเปลี่ยนผ้าเบรกจะต้องทำการหล่อลื่นสลักคาลิเปอร์เบรกทุกครั้งนะครับหล่อลื่นสลักคาลิเปอร์เบรกเราจะทำทั้งตัวบนและตัวล่างจระบีที่เราทำการใช้หล่อลื่นสลักคาลิเปอร์เบรกเราจะใช้จระบีเฉพาะของเบรกนะครับการทาจระบีเบรกก็ทาเพียงบางๆนะครับไม่ต้องทาเยอะเป็นก้อนถ้าทาเยอะเป็นก้อนเวลาเราใส่สลักเบรกเข้าไปจระบีมันจะปิ้นออกมานะครับทาจระบีเสร็จใส่สลักเข้าไปก็ทำการเลื่อนสไลด์เพื่อทำการรีดลมหน่อยนะครับเพราะตรงนี้มันจะมีอากาศอยู่ในยางกันฝุ่นสลักคาลิเปอร์เบรกที่เราทำการถอดและทำการใส่ใหม่เข้าไปในส่วนของจานเบรกก็หาผ้าทรายมาทำการขัดหน้าสัมผัสเพื่อให้เกิดความฝืดไม่ให้หน้าสัมผัสมันลื่นนะครับในส่วนของผ้าเบรกที่ไม่ใช่ผ้าเบรกเบิกศูนย์จะไม่มีแผ่นเหล็กรองหลังผ้าเบรกตรงนี้เราจะต้องถอดแผ่นเหล็กรองหลังผ้าเบรกของเดิมมาใส่กับผ้าเบรกใหม่ที่เราทำการสั่งซื้อมานะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการดันลูกสูบเบรกด้านหลังเข้าสำหรับใน Accord G8 ลูกสูบเบรกหลังจะเป็นแบบเกลียวหมุนเข้าเวลาที่เพื่อนๆสมาชิกหมุนลูกสูบเข้าสุดต้องให้อยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อให้ร่องของหน้าลูกสูบเข้าพอดีกับสลักที่หลังผ้าเบรกที่เราทำการเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าไม่ได้ตามตำแหน่งนี้จะทำให้เกิดการกินหน้าสัมผัสของผ้าเบรกไม่เท่ากันและมีโอกาสที่ทำให้ผ้าเบรกที่เราเปลี่ยนไปใหม่เกิดการติดได้นะครับจุดนี้ก็จะฝากไว้นะครับเพราะว่าในการดันลูกสูบเข้าไปใส่ได้แน่นอนแต่มันไม่ตรงตำแหน่งจะเกิดปัญหาในอนาคตแน่นอนครับในส่วนของผ้าเบรกที่ไม่ใช่ผ้าเบรกแท้เบิกศูนย์ถ้าเราสั่งซื้อมาแล้วเขามีสปริงถ่างผ้าเบรกให้มาด้วยตรงนี้ก็ติดตั้งตามที่เขากำหนดไปนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเสียงดังตามมาในภายหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูตำแหน่งของสลักเบรกหลังกับตำแหน่งของร่องลูกสูบคาลิเปอร์ตรงนี้จุดนี้นะครับจะเห็นติ่งสลักเบรกหลังจะเข้าไปกับร่องของลูกสูบเบรกตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมบอกว่าเวลาที่เราหมุนลูกสูบเบรกเข้าไปสุดจะต้องจัดตำแหน่งเป็นไปตามที่ผมได้แนะนำไปเมื่อต้นคลิปนะครับเพราะถ้าหน้าร่องของลูกสูบเบรกไม่ตรงกับติ่งสลัก
ของผ้าเบรกหลังจะทำให้เกิดการกินหน้าสัมผัสไม่เท่ากัน และเกิดอาการติดขัดของผ้าเบรกและคาลิเปอร์เบรกได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นลูกสูบเบรกแบบหมุนเกลียวจะต้องมีการจัดตั้งตำแหน่งของหน้าลูกสูบเบรกทุกครั้งหลังจากที่เราทำการหมุนเข้าไปแต่ถ้าเป็นลูกสูบคาลิเปอร์เบรกแบบดันเข้าไปแบบนั้นก็ดันเข้าไปสุดก็สามารถติดตั้งได้เลยไม่มีปัญหานะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จจุดที่ห้ามลืมต่อไปก็จะเป็นน็อตคาลิเปอร์เบรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของน็อตล้อตรงนี้สำคัญมากเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดหลังจากทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยลดลงทีนี้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่สำคัญอย่าลืมย้ำเบรกก่อนนะครับก่อนที่จะทำการออกตัวรถเพื่อให้ลูกสูบเบรกทำการเคลื่อนตัวมานะครับหลังจากที่เราทำการดันเข้าไปตอนเปลี่ยนผ้าเบรกจุดนี้ห้ามลืมเกี่ยวกับความปลอดภัยเหมือนกันสำคัญมากนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเบรกมือตรงนี้อย่าลืมทดสอบทำการดึงขึ้นลงนะครับก่อนทำการออกรถสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวไว้พบกันวันนี้สวัสดีครับ